สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Talk Thesis เล่าซีรีส์ความเดิมตอนที่แล้วชุนตั้งใจว่าจะทำหน้าที่ประธานบริษัทให้ดีที่สุดเขาตั้งใจว่าจะไม่ยอมหนีโชคชะตาอีกและอยากทำเต็มที่เพื่อทุกคนในบริษัทและที่เขาเคยพูดว่ามินามิไม่เหมาะจะเป็นเลขาของประธานจริงๆแล้วเธอเหมาะจะเป็นเลขาของเขาต่างหากคืนนั้นมินามินั่งทำงานเป็นเพื่อนชุนจนดึกก่อนจะเห็นว่าเขาเผลอหลับคาโต๊ะทำงานเธอรีบหยิบผ้าห่มมาคลุมให้ด้วยความกลัวว่าเขาจะเป็นหวัดเธอนั่งมองเขาขณะหลับใจเธอคิดว่าตอนหลับเขาก็น่ารักที่สุดก่อนจะรีบดึงสติตัวเองว่าห้ามคิดแบบนี้แต่ด้วยความที่เป็นแฟนคลับเธอคิดว่าแอบมองสักนิดคงไม่เป็นไรจึงค่อยๆแอบไปนั่งบนโซฟามองเขาที่กำลังหลับอยู่รู้สึกเหมือนฝันได้เห็นดาราที่ชอบนอนอยู่ใกล้ๆสุดท้ายมีนามิดก็เผลอหลับไปในความฝันเธอก็เห็นชุนอยู่ตรงนั้นเช่นกันเมื่อมินามิตื่นเธอเห็นชุนหลับอยู่บนไหล่ตัวเองหัวใจเต้นแรงพยายามห้ามตัวเองไม่ให้หลงไปกับความรู้สึกแต่ก็อดมองเขาด้วยความเอ็นดูไม่ได้ก่อนออกจากห้องเธอสะดุดตากับบทภาพยนตร์ของชุนที่ทิ้งไว้ในถังขยะหลังปิดกล้องเธอเข้าใจว่านั่นสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเขาในการเป็นประธานบริษัทและเธอก็ตั้งใจเหมือนกันในฐานะเลขาของเขาที่บริษัทมินามิเข้ามาแจ้งรายละเอียดการทำงานของชุนเธอถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นเขาในชุดเจ้าชายจากละครเวทีแล้วรู้สึกเหมือนเขาเป็นเจ้าชายในชีวิตจริงของเธอเพราะแฟนๆก็ต่างยกย่องเขาว่าเป็นศิลปะมีชีวิตอย่างแท้จริงชุนกำลังเตรียมถ่ายโฟโต้บุ๊กในธีมแฟชั่นผสม 2.5 มิติที่ดึงแรงบันดาลใจจากบทละครเจ้าชายบนเวทีกลุ่มเป้าหมายคือแฟนพันธุ์แท้ของเขาเองเมื่อมินามิได้ยินแบบนั้นถึงกับดีใจแม้เธอจะตั้งใจทำหน้าที่เลขาที่ดีแต่ก็วางแผนจะซื้อโฟโต้บุ๊กเล่มนี้มาครอบครองให้ได้ระหว่างการถ่ายแบบและให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร AFD Japan ชุนแสดงความมุ่งมั่นในฐานะผู้นำและศิลปินที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแต่บรรณาธิการมองว่าการให้สัมภาษณ์ของเขาทางการเกินไปเขาอธิบายว่าบริษัททาคาชิโร่ยังค่อนข้างอนุรักษ์นิยมและอดีตประธานก็มีอายุมากชุนรู้สึกไม่พอใจและตอบเสียงเรียบว่าเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาสำคัญอะไรเลยจนมีนามิรู้สึกว่าเรื่องราวเริ่มจะใหญ่จึงรีบตัดบททันทีพร้อมบอกว่าเวลาสัมภาษณ์หมดแล้วหลังจากนั้นทีมงานชวนถ่ายภาพปกเพิ่มในคอนเซปต์เจ้าชายจากโลก 2.5 มิติบรรณาธิการบอกว่าประสบการณ์นักแสดงเก่าของชุนทำให้เขามีเสน่ห์มากมีนามิคิดว่าการขึ้นปกช่วยโปรโมทบริษัทได้ดีแต่คาดว่าชุนคงไม่ชอบเขาคิดอยู่สักพักก่อนจะยอมทำตามคำแนะนำของทีมงานระหว่างถ่ายปกทีมงานเริ่มจะไม่ให้เกียรติชุนในฐานะประธานจนเขารู้สึกอึดอัดและบอกว่าตัวเองมาที่นี่ในฐานะประธานบริษัทไม่ใช่นักแสดงแต่บรรณาธิการเรียบแทรกทันทีว่าเขาควรใช้ความเป็นนักแสดงให้เกิดประโยชน์เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ทำให้ชุนโมโหมากก่อนจะเดินตรงไปหาชายคนนั้นมินามิรีบเข้ามาขวางแล้วพูดด้วยความไม่พอใจว่าเวลาหมดแล้วและเป็นความผิดเธอในฐานะเลขาก่อนจะขอตัวกลับหลังจากนั้นชุนชวนมินามิไปซาวน่าแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้เธอได้เห็นเขาในลุคสบายๆหลังอาบน้ำเป็นครั้งแรกในฐานะแฟนคลับเธออดใจไม่ไหวต้องแอบมองหลายครั้งภาพนั้นทำให้ใจเธอเต้นแรงราวกับฉากในหนังที่เขาเคยเล่นตอนช่วยนางเอกจากทะเลเธอรีบเตือนให้เขาปิดผ้าแต่เขาบอกไม่น่ามีใครเห็นเพราะที่นี่ไม่มีใครเลยชุนขอบคุณเธอที่ช่วยเขาไว้ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเธอเป็นบอดี้การ์ดของเขาก่อนเขาจะถามมินามิว่าทำไมเธอถึงเลือกทำงานเป็นเลขาเพราะเขาเห็นว่าเธอเหมาะกับการวางแผนและลงมือทำมากกว่ามินามิเล่าถึงเส้นทางการทำงานของเธอเริ่มจากความชอบแฟชั่นตั้งแต่เด็กจนเข้าทำงานในฝ่ายการตลาดทำงานออกแบบผลิตและจัดส่งสินค้าก่อนถูกย้ายมาเป็นเลขานุการของประธานซึ่งทำให้เธอได้เรียนรู้หลายอย่าง
ชุนเล่าว่าเขาถูกแมวมองทักกลางถนนทำงานเป็นนายแบบสมัครเล่นสักพักเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งจึงเดินทางไปนิวยอร์กและได้รับแรงบันดาลใจจากละครบรอดเวย์จนเข้าร่วมคณะละครแม้ปัจจุบันจะเป็นประธานบริษัทเขาก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่เคยเป็นนักแสดงอยู่บ้างสักพักมีคนเดินเข้ามาในห้องชุนรีบเบี่ยงตัวหลบทันทีนั่นยิ่งทำให้ทั้งคู่ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้งคู่ได้ยินบทสนทนาที่กำลังพูดคุยถึงชุนที่หายตัวไปจากสื่อหลังรับตำแหน่งทำให้ทุกคนอดเสียดายไม่ได้หลังจากนั้นทั้งคู่กลับมาทำงานที่ออฟฟิศเช่นเคยแต่เหตุการณ์กลับตึงเครียดขึ้นเมื่อไฟในอาคารดับลงกระทันหันขณะที่ชุนซึ่งมีชื่อเสียงว่ากลัวความมืดสุดๆตกใจถึงกับไปกองลงกับพื้นทันทีมินามิพยายามหาทางแก้สถานการณ์พร้อมกับบอกว่าจะหาคู่มือฉุกเฉินเพื่อเปิดไฟแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นกว่าเดิมเธอเป็นห่วงชุนที่กำลังตื่นกลัวเลยพยายามเบี่ยงเบนความสนใจชวนชุนเล่นเกมตอบคำศัพท์เหมือนที่เคยเล่นกับน้องชายตอนเด็กบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายทั้งคู่แข่งขันกันเบาๆก่อนเปลี่ยนเป็นเกมถามตอบเพื่อคลายความตึงเครียดผลกลับทำให้ชุนพบว่าสิ่งที่มินามีชอบแทบทุกอย่างเหมือนเขาไม่มีผิดตั้งแต่สีโปรดไปถึงผลไม้และสัตว์ที่ชอบเธอบอกกับชุนว่าจะไปหาคู่มือรับมือเหตุฉุกเฉินต่อในขณะที่เธอกำลังลุกขึ้นข้อความในโทรศัพท์แจ้งเตือนขึ้นพร้อมภาพวอลเปเปอร์ของชุนเขาพยายามมองแต่ก่อนที่เขาจะทันทำอะไรมินามิรีบกระโจนเข้าไปขวางเขาไว้จนทำให้ทั้งคู่ล้มกองลงที่พื้นพร้อมกันจบไปแล้วสำหรับตอนนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราหน่อยนะ